ตอนนี้ก็มาเล่นเป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวมากนะครับ คุณเลี้ยวไม่ได้ ขับด้วยความเร็วประมาณ200 ไมล์ต่อชั่วโมง โยกเอง พวงอะไรเจ๊งเหรอ เหมือนกัน ไม่หรอกกูสอยตูดมึงอยู่นี่ไง ไอ้เนี่ยเรือล้างมันเหรอวะ มึงเลยเลี้ยวกูสอยตูดมึงอยู่ ได้แล้ว โอ้ยกูเข้าที่โหลแน่เลยอ่ะ เสร็จแล้วชนะแล้วเรามาที่คุณชนกันคือ โอเค แล้วต่อไปเล่นอะไรต่อ ขอใส่เพนกวินหน่อยเที่ยวชนโตดีเลยไม่ขับไปหรือเปล่าเนี่ย อ่อนว่ะ ไม่ไปอ่ะ เอ้ยมึงอย่ามาขวางทางกูดิ better turn around. เฮ้ยแบตจะหมดอีกแล้วอะไรวะ หรอ สงสัยกูชาร์จผิดก้อนเมื่อคืน มึงอย่ามาละลานเรือกูได้ไหม เคยเล่นเกมไอ้นี่ไหมเบิร์นเอาท์